เฮ้ยค่ะทุกคนนี่นะคะคือว่าอยู่วันนี้เราจะมาให้ดูอะไรหนึ่งอย่างนะคะคือเรามีผู้ใหญ่ใจดีนะคะคนหนึ่งเขาซื้อมาให้นะมันเป็นไอเทมสำหรับคนรักแมวใช่ไหมคะเขาบอกว่าบ้านถ้าบ้านที่เลี้ยงแมวอ่ะคือจะต้องมีตัวนี้นะคะเป็นเครื่องฟอกอากาศเดี๋ยวเราจะมาแกะกันของได้เมื่อวานแต่ว่าเอามาแกะวันนี้เพราะว่าจะถ่ายด้วยนะคะไว้กราบขอบพระคุณงามๆเจ้าค่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะนี่ตรงนี้นะคะเครื่องฟอกอากาศมันจะมาแบบนี้เรามีกระเป๋าเดินทางเขาแถมกระเป๋าเดินทางมาให้ด้วยนะคะหนึ่งใบนะนะคะก็จะนี่แมวจะแอบมองมีแอบมองด้วยนะคะเปิดใหม่เลยจ้าเออกันใจมีเขาไว้ทำอะไรวะนี่นะคะเราจะมาแกะให้ดูกันเลยจ้าขอบพระคุณเจ้าค่ะไว้ครีมนะคะนี่เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันดูก่อนทำยังไงวะเมื่อกี้เราก็ใช้ไม่เป็นนะก็ลองเปิดเครื่องดูนี่มีแมวสงสัยนี่ค่ะเครื่องฟอกอากาศสำหรับแมวแล้วแมวก็มาอยู่แบบนี้แมวตีนชอบไหมตีนตีนชอบไหมพี่เด้งพี่เด้งชอบไหมเนี่ยดูแมวตื่นเต้นของเราอยู่นะเดี๋ยวเราจะไปเปิดกันก่อนนะคะชอบไหมมีให้เลือกโหมดด้วยคนซื้อให้ก็ไม่มาทำให้อ๋ออันนี้เป็นโหมดแบบแมวงงไอ้แมวกลัวเจอแมวกลัวทำไงวะนี่แมวกลัวนี่ก็แมวกลัวดินี่นะคะเราก็ลองเปิดแล้วมันได้ประมาณนี้มันดูดนะดูดเข้าแต่ว่าแมวกลัวแมวกลัวทั้งสองตัวเลยมันปรับเป็นหมดธรรมดาเงียบนะคะ เราก็ลองปรับดูก่อนนะแต่เนี่ยคือเขาแถมอันนี้มาให้ด้วยกระเป๋าเดินทางเราเปิดหมดนี้ทีไรแมวหนีรอบเลยเป็นเครื่องฟอกอากาศนะคะใครที่มีแมวก็ควรซื้อมาไว้ใช้นี่มันเป่าเหรอจริงหรือไม่จริงหรือไม่ขอบคุณนะคะสำหรับเครื่องฟอกอากาศผู้ใหญ่ใจดีเขาซื้อมาให้สมาคมคนรักแมวนะคะคือเปิดโหมดนี้ไม่ได้เลยแมววิ่งหนีตลอดเลยอ่ะเปิดไว้แบบนี้เลยนะเต้นชอบไหมเต้นคือแมวงงอ่ะแมวเต้นอันนี้แมวกระตุกนี่นะคะเพราะตัวนี้ตัวเดียวเลยก็เลยต้องซื้อเครื่องฟอกอากาศนะคะขนยาวแล้วก็ร่วงมากเพราะไอ้น้ำตินตัวเดียวเลยหัวก็ไม่ทำกลัวน่าสลดใครอยากได้ก็ไปสั่งซื้อได้นะคะเอ้ยแมวบินต้องเปิดไว้แบบนี้ทุกวันเลยเหรอขอบพระคุณนะคะไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปไปกินส่งของแล้วเชื่องเลยคือแมวกลัวเออวางไว้ตรงนี้แต่แมวมันชอบดูแล้วมันก็มีขนแมวนะคะแล้วจ้าไปตอนเปิดแรกๆเมื่อกี้กลัวแต่เดี๋ยวดูสภาพตอนนี้นะคะแต่ละตัวฟินจังพอเปิดแล้วแมวก็นอนหลับสบายสบายนะจ๊ะสบายไม่ไหวแล้วจ๊ะโอ้ยเด็กมันดูไม่ห่างเลยจ้าชอบไหมพี่เด็กใช่ไหมชอบชอบป่ะฮะพี่เด็กชอบชอบไหมชอบไหมชอบชอบโอ้ชอบนะคะเมื่อเปิดให้ก็แมวก็ชอบนะคะนอนหลับไปมากพูดไม่หยุดเลยชอบไหมพี่เด็กชอบไหมชอบไหมเข้ามาเข้ามาหลับท่านใหญ่เลยไอ้ตัวน้องหลับแล้ว